มือถือจอพับหลายยี่ห้อเปิดตัวกันออกมาแบบไม่หยุดหย่อนดูจะเป็นเทคโนโลยีที่มีอนาคตที่ดีแต่จริงๆแล้วเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือถือจอสัมผัสมานานกว่าที่ทุกคนคิดเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในรูปร่างของตัวเครื่องที่พับได้เท่านั้นเองแล้วจอภาพจะพับได้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังเทคโนโลยีจอพับได้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่กี่ปีนี้เองแต่จริงๆแล้วมันเป็นแนวคิดที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปี 2008 ถึง 2010 เลยด้วยซ้ำจากงานวิจัยที่พยายามพัฒนาจอที่สามารถโค้งงอได้จากแผง OLED Samsung คือเจ้าแรกๆที่โชว์เทคโนโลยีจอโค้งในช่วงปี 2013 บน Galaxy Round และตามมาด้วย Galaxy Edge แต่ว่ากว่าจะพับได้อย่าง Galaxy Fold ก็ต้องรอมาจนถึงปี 2019 กันเลยทีเดียวโดยตอนนั้นมีปัญหาเยอะทั้งเรื่องความทนทานและการกันน้ำกันฝุ่นเราจะมาปูพื้นฐานเรื่องเกี่ยวกับหน้าจอกันก่อนโดยเมื่อเรามองหน้าจอเข้ามาใกล้ๆแล้วเราจะเห็นว่ามีเม็ดพิกเซลรวมกันอยู่หลายล้านพิกเซลและแต่ละเม็ดพิกเซลก็จะมีสับพิกเซลที่จะรวมเอาแม่สีของแสงเอาไว้ R G และ B โดยจะมีการจัดเรียงลักษณะของการวางหลอดไฟ RGB แตกต่างกันออกไปตาม R&D ของแต่ละผู้ผลิตเลยซึ่งความแตกต่างตรงนี้จะมีผลในเรื่องของความคมชัดของภาพเท่านั้นที่เรามักจะเจอในสเปคของจออย่างตัวของ PPI Pixel per Inch ซึ่งจอพับส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของจอ OLED ซึ่งมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมต้องเป็นจอ OLED แตกต่างจากจอแบบเดิมๆที่เราใช้ที่เป็นจอ LCD จอ LCD Liquid Crystal Display เป็นจอที่ใช้กันแพร่หลายมากๆในจอหลายๆรูปแบบที่เราเคยใช้กันทั้งโทรศัพท์โทรทัศน์หรือป้ายโฆษณาต่างๆโดยส่วนประกอบของมันนั้นมีมากมายเริ่มจากการมี Backlight เพื่อให้ความสว่างกับหน้าจอซ้อนทับด้วย Polarizer ทำให้แสงจาก Backlight ไม่กระเจิงสามารถยิงเป็นเส้นตรงเข้าสู่เลเยอร์ที่เป็น Liquid Crystal ได้โดยเลเยอร์ Liquid Crystal จะทำหน้าที่เป็นเหมือนมินิ Polarizer เปิดปิดความสว่างของแสงที่เข้าสู่ชั้น Color Filter โดย3สีจะประกอบกันเป็นสีของ1พิกเซลซึ่งเจ้า Liquid Crystal จะควบคุมการผสมกันของสีให้ตรงตามภาพที่ต้องการจะแสดงหลังจากนั้นก็จะทับด้วย Polarizer อีก1ชั้นเพื่อทำให้สีที่ออกมาจากจอภาพนั้นคมชัดขึ้นและปิดผนึกเลเยอร์สุดท้ายด้วยกระจก OLED Organic Light Emitting Diode จะมีการปูพื้นด้วย Substrate ที่เป็นฉนวนไฟฟ้าแปะข้างบนด้วย Organic Layer ซึ่งก็คือหลอด LED 3 สีที่สามารถปรับแสงสว่างได้ทันทีจากการจ่ายกระแสไฟฟ้าจากนั้นเราก็จะทับด้วย Polarizer อีกชั้นเพื่อทำให้ภาพนั้นคมชัดขึ้นและปิดผนึกด้วยกระจกนอกโดยถ้าเราลองเทียบดูจะเห็นได้เลยว่า OLED มีความบางเฉียบและแน่นอนมันส่งผลโดยตรงต่อการพับได้ลองจินตนาการดูว่าเราออกแรงงอแผ่นเหล็กบางๆ1แผ่นกับออกแรงงอก้อนเหล็กหนาๆ1ก้อนยังไงแผ่นเหล็กบางๆก็สามารถงอได้ง่ายกว่าเหมือนกับจอ OLED แต่การงอก็ใช่ว่าจะทำได้เลยเพราะจอ OLED ดั้งเดิมแล้วจะใช้ Substrate เป็นกระจกไม่ก็วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าแบบแข็งแถมยังมีกระจกข้างนอกอีกทำให้ไม่สามารถงอได้แต่วัสดุที่ทำให้จอนั้นสามารถพับได้จริงๆก็คือพลาสติกโพลิเมอร์แบบบางพิเศษเช่นโพลิไมด์แทนกระจกแบบเดิมๆเพราะมันสามารถงอได้โดยที่มันจะไม่มีการแตกหักซึ่ง Samsung ก็เคยเปิดเผยมาใน Galaxy Fold รุ่นแรกที่ใช้เจ้าตัวโพลิไมด์เป็นทั้งแผ่น Substrate แล้วก็กระจกของจอเลยหรือในบางรุ่นมือถือที่ใหม่ขึ้นมาอีกก็จะมีการใช้ Ultra Thin Glass ซึ่งเป็นกระจกแต่ว่ามีความบางประมาณ30ไมครอนเท่านั้นเองนั่นหมายความว่ามันบางกว่าผมมนุษย์ซะอีกโดยกระจกชนิดนี้เป็นกระจกที่สามารถงอได้และเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งจากการใช้โพลิไมด์ซึ่งจริงๆปัจจุบันจอภาพนั้นไปไกลกว่าจอ OLED แล้วเพราะมีจอรูปแบบอื่นๆเข้ามาอย่างเช่น AMOLED หรือ POLED เป็นต้นแต่มันก็ไม่ได้หนีไปไหนไกลเพราะเทคโนโลยีดังกล่าวก็ล้วนเป็นสิ่งที่สานต่อมาจาก OLED ทั้งหมดโดยพื้นฐานการทำงานยังคงเป็นแบบเดียวกันแตกต่างกันแค่เรื่องของวัสดุที่ใช้หรือการวางวงจรภายในอย่าง AMOLED
คำว่า AM Active Matrix รวมกับคำว่า OLED คือการรวมส่วนของหลอด LED และแผงวงจรของหลอดเข้ามาไว้ในเลเยอร์เดียวกันเลยเราจะเรียกเลเยอร์นี้ว่า TFT layer Thin Film Transistor พูดง่ายๆก็คือเป็นชนิดของทรานซิสเตอร์ที่มีความบางพิเศษจึงทำให้จอ AMOLED มีความบางลงไปจากจอ OLED และสามารถโค้งงอได้ง่ายขึ้นแต่ก็มีข้อเสียคือจอชนิดนี้เกิดการเบิร์นอินบ่อยครั้งด้วยความที่ว่ามันบางเกินไปหรืออย่าง POLED เป็นแค่การเปลี่ยนวัสดุจากกระจกเป็นพลาสติกเท่านั้นเลยโดยตัว P ก็ย่อมาจากพลาสติกนั่นแหละหลายคนคงรู้สึกว่าทำไมค่ายผลไม้ไม่เห็นมีจอพับออกมากับเขาบ้างเลยแต่จริงๆแล้วทุกคนรู้หรือไม่ว่าจอ iPhone ที่เราใช้กันอยู่มันก็เป็นจอพับได้นะแต่คำเตือนก่อนเลยก็คือห้ามไปพับเล่นนะเพราะมันเป็นแค่การพับทางการออกแบบเท่านั้นแต่ไม่ได้พับในเชิงของการใช้งานซึ่งหลายคนอาจจะสังเกตอยู่แล้วว่าจอ iPhone นั้นจะไม่มีคางดำๆเหมือนจอ Android ในหลายๆรุ่นเนื่องจากเทคโนโลยีการทำจอโทรศัพท์ให้ไม่มีคางดำเป็นเรื่องที่ยากมากโดยส่วนข้างล่างนั้นเองเนี่ยคือส่วนที่จอภาพจะต่อเข้ากับสายแพร่ซึ่งสายแพร่ดังกล่าวกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะทำให้การประกอบเครื่องจะต้องเผื่อพื้นที่มากขึ้นในส่วนล่างของโทรศัพท์ iPhone X คือ iPhone รุ่นแรกที่ไม่มีปุ่ม Home จึงใช้วิธีการพับจอด้านล่างกลับเข้าไปด้านหลังเพื่อทำให้การต่อสายแพร่ถูกซ่อนเอาไว้ด้านหลังแทนการเพิ่มพื้นที่คางดำด้านล่างโดย Apple เลือกที่จะใช้ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นแลกมากับรูปลักษณ์ที่สมมาตรและสวยขึ้นดังนั้นถึงแม้ iPhone จะดูไม่มีจอพับจริงๆแต่จริงๆ iPhone ก็ใช้เทคโนโลยีจอพับอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแต่ก็คิดว่าในอนาคต Apple ก็คงไม่ปล่อยให้ลอยนวลอยู่แบบนี้ก็คงทำจอพับออกมาตามหลังคนอื่นแน่ๆเดาไว้ได้เลยและเทรนด์ของจอพับก็คงจะไม่ได้หยุดแค่การพับครึ่งเท่านั้นเพราะในปัจจุบันก็มีมือถือที่สามารถม้วนเก็บพับได้หรือมีการพับ3ทบหรือจะเป็นแท็บเล็ตที่สามารถพับให้กลายเป็นมือถือได้และก็ยังมีแล็ปท็อปจอพับได้เต็มตัวอย่างเช่น Lenovo X1 Fold แน่นอนว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นจอพับที่อยู่บนเสื้อผ้าอยู่บนนาฬิกาข้อมือหรือแม้แต่จอติดผนังแบบพับเก็บได้เหมือนกับผ้าม่านอะไรแบบนี้เลยทีเดียวแต่เรื่องของความทนทานนี่ก็ยังคงต้องจับตามองกันต่อว่าจะมีวัสดุอะไรที่พับแล้วไม่เกิดรอยพับส่วนประกอบอื่นๆที่เสื่อมสภาพได้ช้ากว่าเดิมก็ต้องรอดูกันต่อไปและนี่ก็คือจอพับที่ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนซีแต่มันคือวิวัฒนาการของจอแสดงผลที่ทำให้เราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างอิสระมากขึ้นเพิ่มโอกาสในหลายๆด้านเช่นพื้นที่ใช้สอยการโฆษณาเป็นต้นแล้วทุกคนคิดว่าเราควรใช้จอพับ flexible screen กับอะไรดีก็ลองมาแชร์กันได้นะครับและถ้าทุกคนไม่อยากพลาดสาระทางเทคโนโลยีหรือวิศวะอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องของจอพับได้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ